คือแปลงนี้มันก็ได้ประโยชน์จากต้นจามจุรีชัดเจนเลยนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการออกแบบบ้านเลยของฝั่งผมก็คือชอบจามจุรี2ต้นนี้มากนะครับของฝั่งลูกค้าคือว่ามันมีซิกเนเจอร์โฮของสนามกอล์ฟริเวอร์เดลเนี่ยอยู่ถึง2หลุมครับก็คือ tee off นี้ไปกลางน้ำกับตัว tee off runway อันไกลอันนั้นมันทำให้เวลาที่มีการแข่งขันพวก LPGA หรืออะไรต่างๆที่มาจัดเนี่ยบ้านหลังนี้ก็คือเหมือนได้ดู ring sight โอ้โหจริงๆหลังๆผมเองจะสนใจวิธีการวางแปลนแล้วก็การเลือกตำแหน่งของห้องต่างๆหรือมุมต่างๆในบ้านนะครับให้มันไปตอบรับกับบริบทหรือว่าวิวที่เราต้องการเพราะจริงมันสำคัญมากเหมือนกันว่าถ้าเราได้วิวแบบนี้มาแล้วเนี่ยเราจะเลือกวางแบบไหนครับคือหลายๆบ้านเราไม่มีวิวบ้านในเมืองเราก็ต้องสร้างวิวในบ้านเราขึ้นมาแต่อย่างบ้านนี้มันมีวิวเราก็ต้องเลือกที่จะวิวเนี่ยถ้าเกิดมันกว้างเกินไปเนี่ยมันก็ไม่มีคอนเซนเทรชันกับตรงบางบริเวณเราก็ต้องรู้จักวิธีการเฟรมมันอย่างอันเนี้ยฝั่งซ้ายเราจะตบต้นไม้ใหญ่กับพุ่มไม้เพราะว่าเราต้องการวิวตรงบริเวณนี้ให้คนโฟกัสอยู่กับไอ้หลุมนี้ให้คนว้าวอยู่กับพื้นที่ตรงบริเวณที่อยู่ตรงข้างหน้า2หลุมแล้วก็ตัวบ้านนี้จริงๆแล้วคือออกแบบมาตรงจากเริ่มต้นก็คือช่องว่างระหว่างต้นจามจุรี2ต้นเนี่ยที่เป็นหลุมของสนามกอล์ฟ2หลุมนี้เลยก็คือเริ่มจากศาลาขึ้นมาครับโอเคฮะงั้นเดี๋ยวให้แน็กพาไปตรงศาลาครับได้เลยครับจริงๆพอเราเดินมาตรงนี้ก็จะเห็นว่าเหมือนที่ดินมันเป็นสโลปลงไปใช่ไหมใช่ครับใช่ครับคือพอที่ดินมันเป็นสโลปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นกับระดับการวางของอาคารได้จะเห็นว่าตัวศาลานี่คือดรอปลงไปนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่เราอยู่ที่ living area เนี่ยตอนนี้เข้าบ้านมาเนี่ยเราจะเห็นสระน้ำแต่เราจะไม่เห็น putting green ตรงนี้นะครับมันจะเป็นวิวสระน้ำที่เหมือนกับ infinity pool แล้วต่อเนื่องกับตัวความเขียวของตัวสนามกอล์ฟแต่พอเราเดินเข้ามาอีกหน่อยนึงมาตรงระเบียงนั้นเราถึงว่ามันมี putting green เนี่ยเป็นกิมมิคที่ซ่อนอยู่นะครับแล้วก็เดินไล่ลงมาเรื่อยๆค่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆให้เป็นศาลา putting green ในบริเวณนี้ครับจริงๆมุมมองเมื่อกี้ก็จะเหมือนกับว่าแนวของต้นไม้ที่เราทำมันเหมือนพยายามให้เชื่อมต่อกับแนวของสนามกอล์ฟก็คือเราเอาพยายามที่จะลิงก์กันระหว่างเขียวของตัว putting green เขียวของไอ้ตัวที่มันเป็นต้นไม้ที่พลางตัวรั้วของโครงการเตี้ยๆให้มันลิงก์ไปกับตัวสนามกอล์ฟเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ไม่มีความรู้สึกถึงเราเบลอ boundary มันไปให้ความอยู่ในสระน้ำก็ไม่ให้รู้ว่าตรงนี้มันมีรั้วหรืออะไรอยู่ตรงบริเวณที่เป็น dining living area นี่ก็เห็นเป็นแบบเขียวต่อเนื่องกันไปหมดส่วนบริเวณที่เป็น putting green เนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะที่ต่อเนื่องกับกรีนแต่มันเป็นเกมที่คอนเซนเทรตแล้วเขาอยู่กับตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องมองเห็นที่เป็นกรีนต่อเนื่องกันมากแต่ก็เห็นบรรยากาศโดยรวมเหมือนเราเล่นกอล์ฟอย่างนั้นเลยแต่ว่าใช่ครับเหมือนเล่นไปด้วยกันแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเราแล้วก็อย่างระยะตรงนี้คือเป็นระยะที่บอกว่าลูกกอล์ฟมีโอกาสจะตกได้ก็คือถึงตรงแนวสระว่ายน้ำนี่ใช่ครับนี่คือเป็นระยะที่ทางโครงการขอความร่วมมือว่าไม่อยากให้ออกตัวอาคารใหญ่มาชิดมากนะครับซึ่งเราก็ล่นเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ตัวพวกงานกระจกงานอะไรที่สามารถที่มันจะเสียหายหรือว่าเป็นอันตรายต่อลูกค้าได้เนี่ยเราก็ใช้เป็นกระจกลามิเนตที่ติดฟิล์มลามิเนตชนิดพิเศษเหนียวพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันเหนียวขึ้นอีกครับเพราะเวลาที่มันแตกหรือว่ามันอะไรเนี่ยมันก็จะเกาะอยู่แบบแน่นหนามากๆเพื่อเรื่องของเซฟตี้ครับพอเราได้ทำตัวนี้แล้วเนี่ยแม้กระทั่งตัวบริเวณที่เป็นกระจกที่อยู่ไกลออกไปจากระยะลูกตกเนี่ยลูกค้าก็บอกว่าฟาสาดด้านนี้ก็ใส่ไปด้วยเลยเพื่อความปลอดภัยต่างๆครับสระว่ายน้ำนี่ขนาดความกว้างความยาวเท่าไหร่ฮะตอนนี้เป็นรีเควสของลูกค้าว่าต้องการไม่ต่ำกว่า12เมตรอันนี้คือได้ประมาณ 12.5 มันก็คือเหมือนกับแบบว่า1ใน4ของช่วงโอลิมปิกมันก็จะได้สโตรกประมาณ3ครั้งมันก็จะได้เป็นการออกกำลังกายที่ทำงานได้จริงใช้งานได้จริงครับแล้วก็มีการคุยกันว่าไม่ได้เป็นแค่สระแช่ตัวเฉยๆเขาต้องการให้เขาได้ออกกำลังกายจริงๆในขณะเดียวกันความตื้นของสระเราก็จะใช้อยู่ประมาณเมตร20 เมตร 30นะตอนนี้หลายๆที่ก็ทำเป็นอย่างนี้หมดเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้ามีปัญหาเรื่องหัวใจมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นสโตรกหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆเขายังสามารถยันตัวเองอยู่ในน้ำได้ปลอดภัยกว่าครับโอเคครับเดี๋ยวเราเดินมาดูมุมศาลานี่นะครับตรงนี้ระดับของมันคือแน็กตั้งใจดีไซน์ให้แบบนั่งอย่างนี้ได้เลยนะใช่ครับอันนี้เป็นความตั้งใจเลยว่าเราจะทำตัวศาลาเนี่ยให้มันลอยจากพื้นใน
แน่นอนเขาเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บริหารหรือว่าอะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับแต่ว่าเวลาอยู่กับเพื่อนอยู่กับกวนนะผมอยากให้มันมีความรู้สึกที่มันไม่ทางการนะครับสบายๆครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็คือที่บอกว่าเป็นจุดที่มันจะเห็นระหว่างต้นจามจุรี2ต้นเลยใช่ไหมใช่ครับที่นั่งตัวนี้ก็คือจะเป็นที่นั่งซึ่งคุณจะสามารถเห็นตัว signature hole ได้ทั้ง2หลุมนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีตัวเป็นศาลาเป็นพาวิเลียนนะครับก็จะมีตู้เป็นไวน์เซล่านะครับแล้วก็มีบาร์เวลาที่เพื่อนมาเอนเตอร์เทนก็คือยามเย็นก็อยู่กันบริเวณนี้ได้แล้วพอเวลาค่ำก็คือเดินบันไดนี้ขึ้นไปเลี้ยวซ้ายเหนือศาลานี้ก็คือจะมีมูนเด็กมูนเด็กก็จะเป็นยอดไม้ของต้นจามจุรี2ฝั่งนะครับแล้วก็เราก็ใช้วิธีขโมยต้นไม้จากคนอื่นในการเอาไฟไฮไลท์เขาเวลาเย็นมันก็จะเห็นเป็นเหมือนกับเราอยู่ในปาร์ตี้กันอยู่บนบ้านต้นไม้หรือบนพุ่มไม้ข้างบนอีกทีนึงคือไฟอยู่ในพื้นที่ของเราใช่ครับไฟแต่ว่าเราส่องไปยังต้นจามจุรีข้างนอกมันเป็นทริคในการที่ทำให้แอเรียบ้านของเราเนี่ยดูใหญ่ขึ้นครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้แน็กพาไปดูหน้าบ้านนะครับเราจะไปย้อนเข้าบ้านแบบตามซีเควนซ์ลำดับที่ถูกต้องอีกทีหนึ่งได้เลยครับตอนนี้ก็ให้แน็กพามาดูหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าบ้านไปตามลำดับซีเควนซ์ที่ถูกออกแบบไว้นะครับอยากให้พูดถึงเรื่องการออกแบบ exterior นิดนึงเห็นว่าทางโครงการเองพอมันเป็นอยู่ในสนามกอล์ฟเขาก็จะมีแบบเหมือนไกด์ไลน์ประมาณนึงใช่ไหมครับก็คือเขามีข้อกำหนดในเรื่องของการที่พยายามให้โทนสีบ้านเนี่ยใกล้เคียงกันซึ่งมันก็จะเป็นโทนสีเทาน้ำตาลนะครับแล้วก็ข้อกำหนดของโครงการอีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องของความสูงนะครับว่าโดยภาพรวมของโครงการในสูงได้ไม่เกินกี่เมตรในเรื่องของฟอร์มอาคารหรือว่าสไตล์รูปแบบต่างๆเนี่ยทางเจ้าของเขามี reference อะไรมาให้ไหมจริงๆไม่ได้มี reference อะไรเลยครับเจ้าของค่อนข้างเปิดกว้างด้านที่อยู่ริมถนนเนี่ยเราอยากให้มันดูตันหน่อยให้มัน provide privacy ด้านในให้คนไม่ค่อยเห็นกิจกรรมด้านในให้ดูสุขุมนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของคอนเซปต์ของตัวบ้านว่าเราจะสร้างบ้านที่เป็นเหมือนกับเป็นก้อนหินเป็นเหมือนศิลาเนี่ยอยู่ถัดจากพวกดงต้นไม้คือสนามกอล์ฟด้านหลังไล่กันขึ้นมาครับอยากให้แน็กพูดถึงในส่วนของวัสดุหน่อยครับว่ามีการเลือกใช้วัสดุอะไรบ้างครับลักษณะเหมือนเป็นกระเบื้องหินหรือเปล่าฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะมันไม่เชิงว่าเป็นกระเบื้องครับมันเป็นMCM มันเป็นเหมือนกับดินเหนียวมาอัดแผ่นทำลายเหมือนหินนะครับก็คือพอเราได้คอนเซปต์ว่าบ้านเราจะชื่อเป็นบ้านศิลาเฮาส์แล้วก็มันจะเป็นคอนเซปต์คล้ายๆกับเป็นก้อนหินที่ควานเข้าไปอย่างที่เมื่อกี้แจ้งให้ทราบครับเราก็เริ่มเลือก material กันว่าแล้วมันมี material อะไรที่มันจะส่งเสริมกับคอนเซปต์ของเราบ้างและยังให้ความรู้สึกที่รีแลกซ์ในการอยู่อาศัยก็มีตัวนี้ครับเป็นลักษณะแผ่นดินเหนียวอัดทดแทนแผ่นหินธรรมชาตินะครับคุณสมบัติของมันก็คือว่ามันช่วยลดความร้อนให้ accent ที่เป็นเหมือนกับวัสดุธรรมชาติแต่จริงๆแล้วคือตัวมันไม่ได้เรียนแบบลวดลายอะไรออกมาอย่างนั้นตรงๆซะเลยทีเดียวมันทำให้เวลาเราขึ้นผนังใหญ่เนี่ยมันก็จะ abstract หน่อยไม่ชัดเจนว่ามันคืออะไรแต่ให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติครับแต่ว่าการเลือกใช้แผ่น MCM เนี่ยก็คือมันก็มีวิธีการในการจัดหรือว่าทำให้เกิดแพทเทิร์นด้วยใช่ไหมครับวิธีการของเราเนี่ยก็คือว่าเราพยายามที่จะจัด MCM ตัวเนี้ยให้มันไม่มีการตัดในช่วงแรกนะครับก็คือจะเป็น3แผ่นเต็มแล้วก็เบรกด้วยกรูฟไลน์ครับแล้วก็เอาเศษส่วนที่เหลือเนี่ยไปไว้ที่ส่วนที่ไกลตาคือส่วนด้านบนนะครับอันนี้มันก็จะช่วยให้ alignment ของการจัดการในนี้ต่างๆเนี่ยมันดูเรียบร้อยมากขึ้นก็คือถ้าเราดูล็อกบนสุดจริงๆล็อกบนสุดต่างกันอยู่นิดนึงบนสุดด้วยจะมีต่างกันอยู่นิดนึงเพียงแต่ว่าด้วยความที่มันไกลตาด้วยมุมมองของเราเนี่ยเลือกที่จะเอาข้างล่างเนี่ยให้เป็นเต็มแผ่นกันไว้ก่อนแล้วผมว่าการที่ใช้วัสดุพวกนี้ต้องดูว่าเหมาะที่จะมีกรูฟร่องหรือไม่เหมาะที่จะมีกรูฟร่องเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของดีไซน์ได้พอสมควรครับสำหรับแผ่น MCM ที่3เลือกใช้นะครับมันคือแผ่นดินเหนียวดัดแปลงหรือว่า Modified Clay Material นะครับซึ่งเขาเลือกใช้ของแบรนด์ Golem ครับจากบริษัท Madep โดยเป็นการนำเข้าจากผู้คิดค้นนวัตกรรม MCM เป็นเจ้าแรกดังนั้นแบรนด์ Golem เนี่ยถือว่าเป็นของแท้เลยนะครับส่วนตัวแล้วผมชอบแผ่น MCM ตรงที่มันมีความสมจริงแล้วก็เหมือนหินมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเราไปดูใกล้ๆจะเห็นว่า texture ของเขาค่อนข้างเนียนนะครับแล้วก็มีความ random ไม่ซ้ำกันนะครับเวลาที่เราดูเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันมีความเหมือนหินแกรนิตมากๆถือว่าเป็นวัสดุที่สร้างขึ้นมาทดแทนวัสดุธรรมชาติอย่างหินหรือว่าอิฐได้อย่างมีมิติเลยนะครับตัวแผ่นของเขาเนี่ยจะมีความหนาอยู่ประมาณ 3-5 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ขนาด 60x30 เซนครับน้ำหนักจะอยู่ประมาณ 1.3 กิโลกรัมนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเบาทีเดียวแล้วก็ตัวแผ่นสามารถจะโค้งดัดงอได้ด้วยนะครับ
ติดตั้งง่ายแค่ใช้กาวแปะไม่ต้องใช้โครงสร้างเสริมเลยนะครับแถมพอเป็นดินเหนียวเนี่ยก็ช่วยลดอุณหภูมิภายในอาคารให้เย็นขึ้นได้ด้วยครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งภายในภายนอกเลยนอกจากนั้นยังมีสารระเหย VOC ต่ำนะครับทำให้ปลอดภัยต่อสุขภาพเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมีคุณสมบัติที่ทนแรงกระแทกผิวหน้าไม่แตกร่อนง่ายทนทานคราบหรือสิ่งสกปรกเกาะติดยากนะครับสามารถชะล้างได้ง่ายด้วยน้ำฝนแล้วจัดอยู่ในคลาส A สำหรับความทนไฟแถมยังดูดซับกลิ่นแล้วก็ระบายอากาศได้ดีเมื่ออากาศถ่ายเทนะครับสำหรับบ้านนี้จะเลือกใช้เป็น Granite Series สีเทากลางนะครับแต่ว่าในซีรีส์นี้เองเขายังมีสีเบจแล้วก็สีเทาเข้มด้วยนะครับนอกจากนั้นยังมีซีรีส์อื่นเช่นหินอ่อน Travertine หรือว่าเป็นอิฐนะครับก็จะเห็นว่ามี texture ที่หลากหลายแล้วก็เหมาะกับบ้านหลายสไตล์เลยครับถ้าเกิดว่าใครสนใจวัสดุทดแทนหินจากดินเหนียวอย่างแผ่น MCM แบรนด์ Golem นะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคอนแทคไปให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปนะครับแล้วก็คุณสามารถไปดูของจริงได้ที่โชว์รูมตรงพัฒนาการ 13 ครับครับก็คืออันนั้นคือตัวที่เป็นแผ่นหินทีนี้เราก็ต้องหาอะไรมาเบรกให้มันเบาลงครับพวกนั้นก็คือเส้นสายของระแนงไม้เทียมต่างๆครับซึ่งก็อย่างที่อันนี้จะเห็นนะครับว่าไม้เทียมเราที่ชั้น2เนี่ยเราจะสร้างวอลลุ่มของไม้เทียมให้มันดูพิเศษขึ้นมาด้วยการที่เราสลับตัวแพทเทิร์นของไม้เป็นเฉียง45 2ด้านชั้นบนก็จะเป็นไม้เทียมที่เป็นแนวตรงครับอันนี้ก็คือเพื่อเบรกให้แมสของอาคารเนี่ยมันไม่ดูทึบตันจนเกินไปแล้วถ้าเกิดสังเกตก็คือมุมขวาเนี่ยตัวชั้น3เนี่ยนอกจากมันจะโดนคว้านเข้าไปครับเพื่อที่จะให้ตัวก้อนชั้น2ของอาคารเนี่ยมันดูลอยออกมาแล้วถ้าเกิดคุณแก๊ปเข้าไปดูข้างในเนี่ยตัวที่ชั้น1เนี่ยมันก็จะยุบเข้าไปมันก็คือเหมือนกับว่าไอ้ก้อนหินก้อนนี้ส่วนที่เป็นชั้น2เนี่ยมันแคนเทลิกมันยื่นออกมาทั้งก้อนจริงๆก็จะเห็นว่าเหมือนพยายามเล่นให้มันมีลักษณะของแมสที่มันเหลื่อมกันไปใช่ครับใช่ครับตอนนี้เดินเข้ามาดูในส่วนของที่จอดรถนะครับอยากให้พูดถึงมุมนี้นิดนึงแล้วก็ทางเข้าบ้านเห็นว่ามันมีหลายทางเหมือนกันนะฮะมีการแบ่งเรื่อง circulation ยังไงครับเราก็ออกแบบตัวบริเวณที่เป็นที่พื้นที่จอดรถเนี่ยให้จอดได้ 3-4 คันครับคือจริงๆแล้ว4คันก็คือจอดได้แต่ว่าเนื่องจากว่าลูกค้ามีรถสปอร์ตหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ต้องการให้ประตูชนกันเราก็จะวางไว้คร่าวๆก็คือ3คันก็มีการจัดตัว lighting ไฟให้ลงสำหรับตัวรถสวยงามจากดาวไลท์ด้านบนนะครับแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันที่เหลือของมันก็จะมีว่าเรามีแลมป์ทางลาดนะครับอันนี้ในอนาคตอันยาวก็คือเป็นสำหรับคนสูงอายุแต่จริงๆที่มันใช้งานหลักก็คือการลากกระเป๋ากอล์ฟบริเวณนี้มันจะเป็นพื้นที่ของห้องขวามือเป็นห้องเก็บรองเท้าแล้วก็ถุงกอล์ฟดีไซน์ประตูให้มันเนียนกับผนังไปเลยแล้วพอฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เก็บของกับตัวพวกที่เป็นอุปกรณ์ไม้ตีกอล์ฟหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับพื้นที่ภายในที่ลูกค้าสามารถหยิบไม้กอล์ฟออกไปทำความสะอาดหรืออะไรอย่างนี้ได้ครับนี่ก็เป็นทางเข้าบ้านหลักส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนเซอร์วิสก็จะไปเจอครัวไทยไปเจอลอนดรี่แล้วก็มีประตูที่ออกไปเจอกับแพนทรีในบ้านกับกรอสเซอรี่รูมโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้แน็กพาเข้าไปดูในบ้านครับพอเราเข้าประตูด้านหน้ามาเจอกับ common area นะครับเราก็จะเจอกับวิวสวยๆที่เราเห็นไปตั้งแต่ตอนแรกที่เราเปิดคลิปแล้วครับจริงๆอย่างหนึ่งที่แน็กเล่าให้ฟังตอนที่เราคุยข้อมูลกันคือแน็กบอกว่าการดีไซน์บ้านนี้มันจะไม่มีลักษณะของ interaction ใช่ไหมฮะครับเนื่องมาจากว่าเราต้องมีระยะจากด้านหลังบ้านนะครับเป็นระยะที่ปลอดภัยสำหรับลูกกอล์ฟตกมันทำให้เราไม่สามารถที่จะสร้างตัวอาคารเข้าไปชิดด้านหลังได้ทันทีแล้วก็ด้านหน้าเรามีระยะร่นตามกฎหมายผมก็เลยตัดส่วน introduction ของบ้านออกไปแล้วใช้วิธีการที่ว่าสร้าง wow effect แทนว่าพอเปิดเข้ามาปั๊บก็คือเป็นเนื้อหาเลยซึ่งเนื้อหาของบ้านนี้ก็คือเรื่องของวิวภายนอกด้านหลังนะครับแล้วก็สร้างพื้นที่ common area ให้เป็นความรู้สึกแบบกึ่ง outdoor ไปเลยนะครับลิงก์ภายในภายนอกเข้าด้วยกันครับซึ่งสิ่งตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเราเปิดประตูบานเลื่อนให้ทุกคนดังนั้นมันจะเปิดโล่งเลยนะครับแต่จริงของจริงก็คือมีประตูบานเลื่อนปิดสามารถอยู่แบบอินดอร์ก็ได้ครับอันนี้ก็เปิดให้ดูว่าถ้าเป็นโหมดที่เชื่อมต่อภายในภายนอกเข้าใจลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็อย่างนึงที่อยากถามคือการดีไซน์สเปซตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทั้งสูงโปร่งแล้วก็หน้ากว้างนี่กว้างมากการคิดถึงตัววอลลุ่มหรือว่าแมสภายในที่คนจะรู้สึกมันถูกคิดมายังไงบ้างคือในมุมมองของลูกค้าเนี่ยเนื่องจากว่าแกอาจจะ
อยู่อาศัยที่คอนโดมิเนียมนะในตัวกรุงเทพเลยเขาก็อยากได้ความสูงโปร่งเราก็พยายามอธิบายคอนวินส์กันคุยกันว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นลักษณะวิวแบบพาโนรามานะครับเรามีพาโนรามาอยู่แล้วแต่พอเราจะต้องการความสูงขึ้นมาเนี่ยในบริบทที่ต้นรอบๆข้างไม่มีอาคารมันมาพร้อมกับแสงแดดนะครับเราก็ต้องมีการสกรีนด้วยการทำตัวที่เป็นระแนงด้านบนนะครับเพื่อที่จะกรองแสงลงมาจะได้ใช้วอลลุ่มของความสูงได้เต็มที่ในขณะเดียวกันในตัวสกรีนเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งอะมันเป็นการที่มันสร้างกรอบให้เฟรมภาพพาโนรามาของเราตรงนี้เหมือนกันคือพอคนเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันสูงกว่านี้มันก็จะไม่เป็นวิวภาพกว้างๆยาวๆเราพยายามบีบให้รูปวิวเป็นพาโนรามายาวๆครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่คุยกันคือเห็นแน็กบอกว่ามีการ define คำว่า luxury ของเจ้าของกับสถาปนิกใช่ครับซึ่งมันส่งผลต่อแนวคิดในการออกแบบแน่ๆใช่ไหมเมื่อเขาคัดเลือกเรามาครับเมื่อเขาเลือกเรามาให้สนใจมาให้เราสร้างบ้านเราก็ต้องมาคุยกันด้วยว่าเราปรับมุมมองว่าเราคิดถึงว่า quality of living แต่ละคนเป็นยังไงนะครับแล้วเราก็เลยมีการ define กันว่า luxury สำหรับผมเนี่ยกับสำหรับเขาเนี่ยมันเป็นยังไงครับอาจจะไม่ใช่วัสดุเรามาได้จุดลงตัวว่าเราเห็นด้วยพ้องด้วยกันว่า luxury ของเรามันคือ space มันคือพื้นที่ว่างมันคือความต่อเนื่องกันของ outdoor indoor หรืออะไรอย่างนี้ต่างๆ luxury คือ space มันก็เลยเริ่มต้นออกแบบบ้านเนี่ยจากตรงนั้นครับดังนั้นก็เป็นที่มาอย่างที่เมื่อกี้นักบอกนะว่าเวลาเรา design space ในแต่ละมุมที่ใช้ชีวิตอยากให้มันเกิดความรู้สึกจริงๆใช่ครับอย่างนี้จะเห็นว่าวิธีการที่เราวางเฟอร์นิเจอร์หรือต่างๆถึงมันเป็น open plan จริงๆแต่จริงๆมันมี section ของมันเช่น section ส่วนที่เป็นดูทีวีเนี่ยเราก็เอาแมสตัวที่เป็นอาคารชั้น2เนี่ยมากดลงมาให้มันเตี้ยลงมาหน่อยมันจะได้มีความแตกต่างไม่เลี่ยนจากพื้นที่โล่งบริเวณตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันให้ความเป็นส่วนตัวขึ้นนิดนึงเวลาที่เพื่อนๆมาบ้านปาร์ตี้คือบ้านเนี้ยเราก็ต้องการรับแขกได้ถึง 30-50 คนเวลาที่เขาจัดงานหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆแต่ในขณะเดียวกันเวลาเขาอยู่กันเองเนี่ยลูกค้าอยู่แล้วก็ดูทีวีกัน2คนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่มันไม่ได้ดูโล่งเกินไปพื้นที่ถัดมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการวางโซฟาเป็นคอนโดล่าลอยตรงกลางนะครับตัวนี้คือไอเดียของเราเนี่ยคือว่าเรามีการคุยกับลูกค้าว่าแล้วเขาชอบใช้ชีวิตยังไงนอกจากการตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเขาต้องการพื้นที่เล่นแท็บเล็ตนั่งอ่านหนังสือแบบอิเล็กเคค่ะขอมีปลั๊กเยอะๆมีมุมให้เขาทำงานแบบออนไลน์ได้โดยที่เป็นแค่แท็บเล็ตอย่างเงี้ยเยอะๆมันก็เลยมีลักษณะที่เป็นทั้งโซฟาเป็นทั้งพื้นที่นั่งแล้วก็เป็นกึ่งนั่งกึ่งนอนนึกออกไหมฮะและในขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นวิวที่มันเลือกเสพวิวได้หลากหลายแล้วเวลาที่เพื่อนเข้ามาปาร์ตี้เนี่ยหรือมีงานเลี้ยงเนี่ยตัวนี้มันก็ทำหน้าที่เป็นเหมือน sitting area นั่งกินดื่มกันเล็กน้อยอยู่รอบๆได้ครับผมว่าอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งของคนที่อยากจะทำบ้านแบบ open plan แล้วรู้สึกว่ามีแค่โต๊ะกินข้าวกับ living มันขาดอะไรไปก็อาจจะลองดูแล้วเห็นว่ามันมีฟังก์ชันสำหรับเจ้าของที่ชอบตีกอล์ฟอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าใช่ครับมันเป็นแกดเจ็ตอย่างหนึ่งมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเขาก็ชอบเอาไม้มาเช็ดมาถูถึงเขาจะเป็นผู้บริหารเป็นอะไรอย่างนี้กันแล้วมีคนดูแลให้แต่เขาก็ชอบจะดูแลของเล่นของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ยเขาก็สามารถที่จะเปิดลำโพงบลูทูธฟังเปิดประตูออกไปหยิบไม้กอล์ฟออกมาทำความสะอาดได้ง่ายๆโดยที่มันไม่ได้ไกลกันมากแต่ว่าโดยการตกแต่งหลักๆก็จะเป็นสีของไม้กับสีเทาเป็นเอิร์ธโทนตามชื่อบ้านคือมันเป็นศิลามันก็จะต้องมีสีของตัวหินที่เป็นเราลดมาเป็นเทาครับแล้วก็แน่นอนต้นไม้ธรรมชาติครับเราก็จะเห็นว่ามีวัสดุจากภายนอกที่ก็ไหลเชื่อมต่อเข้ามาภายในด้วยนะครับก็จะใช้พวกนี้ครับพวกหินเทียมเข้ามาเพราะว่าอย่างพวกไม้มันอาจจะไปอยู่ภายนอกแล้วมันก็อาจจะไม่ค่อยดีนักเรื่องของความทนทานอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นวัสดุหลักๆที่เข้ามามันก็จะเป็นเรื่องผนังทาสีกับพวกวีเนียร์หินเทียมหรือว่าผนังหินเทียม MCM อะไรต่างๆจะลิงก์ภายในภายนอกเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันอีกส่วนหนึ่งที่ผมใช้บ่อยในการลิงก์ภายในภายนอกคือแสงธรรมชาตินะครับแต่แสงธรรมชาติเนื่องจากเราเป็นเมืองร้อนเนี่ยเราก็ต้องควบคุมให้มันอยู่ในทิศที่เหมาะสมให้บีมมันสวยงามบีมก็คือตัวไอ้ลำแสงที่เข้ามาต่างๆครับตัวนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกอยู่ในบ้านแต่ไม่อึดอัดเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนกับมีความอยู่นอกบ้านด้วยเหมือนกันครับตอนนี้ให้แน็กพามาดูมุม dining แล้วก็ pantry นะครับเจ้าของเขามี requirement อะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับ2มุมนี้เป็นคนชอบทำอาหารไหมหรือว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยทำอาหารนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแนวโน้มไปทำอาหารหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่า
ก็จะมีการแบบว่าจ้างเชฟมาทำเชฟเทเบิลบ้างครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เป็นเคาน์เตอร์ของ pantry เนี่ยก็คือขอให้ใหญ่สำหรับเชฟเทเบิลเตรียมอะไรนู่นนี่นั่นทำให้ได้ง่ายนะครับแล้วก็ connect กับครัวไทยด้านหลังด้านนั้นเนี่ยจะเป็นด้านที่เวลาเราเข้าจากโรงจอดรถมาเราถือถุงของทำอะไรต่างๆมาก็จะเข้าที่ครัวไทยครับห้องลอนดรี่แล้วก็ประตูนี้มันจะเป็นประตูที่ connect ไปสู่โซนเซอร์วิสนะครับเวลาเมดหรือว่าอะไรอย่างนี้ต่างๆเข้ามาเซอร์วิสก็คือจะผ่านประตูนี้ซึ่งก็จะมีห้อง powder room อยู่ก็จะเป็นเหมือน pre function เล็กๆก่อนออกไปข้างนอกนะครับมีรองเท้าใส่นอกบ้านหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆก็เหมือนเป็นทางเซอร์วิสนะครับที่สามารถเข้าจากโรงจอดรถได้เลยซึ่งเราก็ตั้งใจทำให้มันเป็นเพลนเดียวกันไปเลยให้ดูเนียนกันดูไม่เป็นประตูดูเป็นงานบิวอินตรงนี้เหมือนจะมีห้องอีก1ห้องด้วยนะฮะครับนอกจากที่เก็บของที่เป็นตู้เนี่ยผมว่ามี grocery room ไปเลยเข้าไปมีตู้เก็บไวน์มีของแห้งที่เราหยิบทานเล่นกินหรือว่าเติมตู้เย็นของเราเนี่ยน้ำโซดาโทนิกต่างๆเนี่ยเก็บเอาไว้ห้องนึงที่อยู่ใกล้มือมันก็จะได้ดูเรียบร้อยแล้วก็ห้องนี้เนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็แน่นอนพอมันมีห้องอย่างนี้เกิดขึ้นตัววิศวกรงานระบบก็ชอบเลยเพราะว่ามันจะมีที่ให้เขาเก็บงานระบบอินเทอร์เน็ตงานระบบเมนระบบไฟเมนระบบอะไรอย่างนี้ต่างๆที่มันอยู่ใกล้ลูกค้ามากกว่าห้องงานระบบอีกใหญ่อีกห้องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แนะนำให้มีเพราะมันช่วยให้บ้านเรียบร้อยขึ้นเยอะแล้วก็พอไล่มาอีกก็คือตัวนี้เลยครับตัวที่เป็นตัวเคาน์เตอร์ท็อปที่เป็นหินเทียมครับลูกค้าชอบทานกาแฟแล้วก็มีสังสรรค์ตามที่บอกก็จะมีเรื่องไวน์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเยอะการใช้หินอ่อนมันอาจจะมีคราบหรือว่าดูดซึมเข้าไปได้ง่ายนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนมาใช้พวกที่เป็นหินสังเคราะห์แต่ให้มูดหรือฟีลลิ่งเนี่ยที่ต่อเนื่องกันกับพื้นมันก็เลยจะไม่เป็นเลือกหินที่ไม่มีลักษณะที่เป็นเงาก็เป็นกึ่งด้านนะครับก็จะให้ความรู้สึกที่ร่วมสมัยมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ตามสวัสดิ์สีของบ้านที่วางเอาไว้ด้วยครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีมุมพักผ่อนครับอันนี้เป็นมุมทานกาแฟข้างล่างนะครับก็คืออยู่ใกล้ตัว pantry หรืออะไรต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้มันจะข้างนอกจริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่ทางเดินลงสนามกอล์ฟสำหรับเซอร์วิสของพนักงานสนามกอล์ฟนะครับข้อดีคือเราไม่ชิดกับเพื่อนบ้านมันก็จะมีบัฟเฟอร์โซนระยะข้อเสียก็คือว่าเราต้องเอาต้นไม้หรืออะไรเนี่ยมาสกรีนไม่ให้ privacy ของเรามันเสียไปนะครับก็เลือกมาเป็นจันผายักษ์ครับสองต้นนี้เป็นต้นที่แบบว่าอยู่ใกล้ตาแล้วเป็นฟีเจอร์ที่เห็นชัดขณะที่ด้านสนามกอล์ฟก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ทึบออกไไประยะมิติพวกนี้มันไม่เลี่ยนมันมีทั้งระยะแบบใกล้ระยะแบบไกลอย่างเงี้ยมันทำให้สายตาหรือว่าเวลาที่เราอยู่ในบ้านเนี่ยเรามีมิติการมองการนั่งวิวแบบต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะจริงเลยครับอย่างไอ้ตัวจุดที่เป็นบานเลื่อนที่เปิดเข้ามุมกันแน่นอนบานมันใหญ่พวกนี้มันอาจจะมีน้ำหนักบ้างต้องเลื่อนเตรียมตัวไว้บ้างหรืออย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ชอบอยู่กึ่งภายนอกจริงๆมันก็เวิร์กนะครับอาจจะต้องมาจัดการเรื่องของยุงเรื่องของอะไรอย่างนี้บ้างนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นบ้านที่สิงคโปร์หรืออะไรเงี้ยพวกบังกะโลเฮาส์ลักษณะเนี้ยเขายุงน้อยเพราะประเทศเขากำจัดยุงหมดแต่ถ้าเกิดเป็นในเมืองไทยก็ต้องดูเรื่องพวกนี้บ้างอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเซอร์วิสครับบ้านใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็คือแนะนำว่าควรที่จะมีอย่างตัวนี้ไม่ใช่ผนังปูนเหรอฮะครับข้างนอกเป็นผนังปูนก่อนะครับแล้วก็ติดไอ้ตัว MCM แต่ว่าด้านในเนี่ยคือเป็นโครงเหล็กแล้วก็เป็นผมรู้สึกจะเป็นสมาร์ทบอร์ดแล้วก็ติดด้วย MCM อีกทีจุดประสงค์ก็คือว่าด้านในเนี่ยเราต้องการซ่อนประตูเข้าไปให้หมดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันเกิดเหตุขัดข้องของประตูเลื่อนมันต้องเซอร์วิสได้เราจะไปทุบเลยมันก็ลำบากพวกนี้มันคือสามารถที่พอมันเป็นผนังเบามันลื้อออกเซอร์วิสแล้วติดกลับเข้าไปใหม่ได้บางที่ทำเป็นบานเปิดเลยเพราะว่าเซอร์วิสพวกนี้บางทีมันมาจากอาจจะไม่ได้มาจากตัวรางหรือว่าตัวอลูมิเนียมแต่มันมาจากสัตว์ที่เข้าไปอยู่บ้างหรือว่าอะไรอย่างนี้ต่างๆบางทีเข้าไปแล้วก็สตั๊กแบบเปิดไม่ได้ก็ต้องนอกจากตัวเซอร์วิสแล้วก็ต้องทำคลีปที่ปิดไม่ให้ตัวอะไรเข้าไปให้ได้ดีๆอันนี้เป็นดีเทลที่ดีเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวจากนี้จะให้แน็กพาไปดูห้องนอนแขกซึ่งอยู่บนชั้น1เหมือนกันแต่อยู่อีกฝั่งนึงใช่ครับตอนนี้ก็เข้ามาภายในห้องนอนแขกบนชั้น1นะครับมีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้แน็กก็จะเลือกดีไซน์ให้มันเกิดวิวของภายนอกนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิวที่เราเห็นจะเป็นวิวอะไรนะฮะเดี๋ยวให้แน็กลองเปิดม่านให้ดูนะครับ
คือห้องนี้ครับมันเป็นเดิมทีมันเป็นห้องฟิตเนสนะครับแล้วพอดีว่าพอเพื่อนของลูกค้ามาวิสิตระหว่างที่เราก่อสร้างบ้านครับเขาก็ชอบอยู่ช่องนั้นเขาก็เหมือนกับเพื่อนจากต่างประเทศทำห้องแขกเพิ่มขึ้นหน่อยเป็น2ห้องไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเปลี่ยนจากห้องฟิตเนสไปเป็นห้องแขกโดยที่เราวางวิวไว้เนี่ยคือว่าใช้วิธีการสร้างวิวโดยการทำระยะของผนังกับเทอร์เรสเล็กๆแล้วก็มีตัวบันไดวนที่เป็นฟีเจอร์วอลเป็นฟีเจอร์ของพื้นที่ตัวนี้ให้มันเป็นวิวส่วนตัวไปเลยนะครับแล้วก็ห้องนี้เนี่ยก็คือเผื่อเอาไว้สำหรับว่าถ้าเกิดท่านเจ้าของบ้านสูงอายุขึ้นย้ายลงมาอยู่ห้องนี้นะครับก็ประตูจะกว้างครับประมาณนั้นครับอย่างตรงนี้ผมว่าจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเหมือนเราทำเป็นพื้นที่สวนที่มันขั้นกลางไว้ใช่ครับส่วนบันไดวนนี้ก็คือเป็นบันไดวนที่ขึ้นไปยังส่วนของมูนเด็กที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ใช่ครับแล้วก็ถือว่ามันเป็นฟีเจอร์เป็นเหมือนของตกแต่งบ้านไปเลยเป็นเหมือนงานสเกลเจอร์ไปเลยครับตอนนี้เดินขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพื้นที่โถงกลางเราก็จะเห็นตรงนี้เป็นบันไดขึ้นมาจากชั้น1ด้านนี้ก็จะเป็นบันไดจากชั้น2ขึ้นสู่ชั้น3นะครับแต่ว่าจุดนึงที่น่าสนใจคือตรงนี้เหมือนนักมีการเว้นพื้นที่ทำให้แสงลงมาเหมือนเป็นช่องว่างครับพอเราคอนเซปต์ของเราเนี่ยมันเป็นว่าจากภายนอกเนี่ยให้มันเป็นเหมือนก้อนหินผมก็อยากให้เซนส์ของการเป็นก้อนหินแล้วโดนคว้านข้างในเนี่ยถ้ำเหมือนอะไรเงี้ยมันถ่ายทอดเข้ามาในพื้นที่ภายในด้วยนะครับเราจะมีการทำผนังที่มีพ็อกเก็ตการ์เด้นลักษณะแนวยาวนะครับผนังภายนอกแล้วก็ผนังกระจกแล้วก็ปล่อยให้แสงธรรมชาติรวมถึงฝนด้วยนะครับก็คือลงมาที่บริเวณส่วนที่อยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งเราต้องมองตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมเป็นงานศิลปะของการแบบอยู่อาศัยในเชิงสถาปัตย์เนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรที่มันอยู่แค่คอนดิชันเดียวมันมีเรื่องเวลาแสงที่มันเปลี่ยนแล้วก็ลำแสงที่ตกเข้ามาในพื้นที่เปลี่ยนไปสภาวะอากาศแต่ละฤดูกาลที่มันไม่เหมือนกันครับพวกนี้มันเป็นศิลปะแห่งการอยู่อาศัยทั้งสิ้นซึ่งมันสามารถนำมาใช้ให้ประสบการณ์กับตัวเจ้าของบ้านเนี่ยเขาได้เพลิดเพลินแล้วก็ตัวผนังตรงนี้เองก็จะเป็นตัวแผ่น MCM ที่ต่อเนื่องจากภายนอกมาใช่ครับแล้วอย่างที่บอกว่ามันก็จะพันจากภายนอกเข้ามาพื้นที่กึ่งภายในก่อนแล้วก็จะมีบางช่วงที่มันทะลุเข้ามาเป็นพื้นที่ภายในอย่างตัวที่เป็นเอาบันไดด้านหลังไปเลยเพราะฉะนั้นเอลิเมนต์ของตัวบ้านเนี่ยสีที่เราใช้มันอาจจะไม่มากแต่มันก็จะพันกันไปพันกันมาเข้าออกแล้วก็ถ้าเชื่อมต่อกันมาก็คืออย่างการที่แนกควานโถมบันไดให้มันมีแมสที่มันเหลื่อมยึกยักไปมาเนี่ยแล้วก็มีแค่ช่องที่มองทะลุไปได้เห็นนิดนึงอันนี้ก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันก็เป็นแนวคิดที่มันถูกคิดเรื่องมุมมองในการที่จะมองเห็นแล้วอีกส่วนหนึ่งคืออันนี้ไม่รู้ว่าแก๊ปรู้สึกหรือเปล่าคือฝ้าเพดานมันแฟลตถูกไหมฮะแล้วมันต่อเนื่องไปที่ดับเบิลวอลลุ่มชั้น2แต่โถงเนี่ยมันโดนคว้านจากข้างล่างขึ้นมาซึ่งมันเป็นโถงบันไดแน่นอนแหละแต่มันโดนทุกอย่างมันโดนตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นช่องที่เฟรมวิวไว้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นวิวมองลงไปข้างล่างที่เป็น living area ตอนนี้หรือวิวที่เรามองทะลุจากการเดินตรงนี้แล้วมองเห็นตัวส่วนสีเขียวภายนอกครับมันเป็นการสร้างกรอบครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญแล้วก็เวลาเราเข้ามาอยู่ในสเปซแบบนี้จริงๆเราจะสัมผัสได้หมดเลยเวลาเราหันไปในแต่ละจุดก็พอเราพัฒนาแบบไปเนี่ยลูกค้าก็บอกว่าเขาอาจจะอยากมีพื้นที่ที่เป็นทั้งทานกาแฟตอนเช้าเราก็เลยขยายตัวฮอลล์นี้ขึ้นอีกนิดนึงแล้วให้มันมีพื้นที่สำหรับนั่งแล้วมองเห็นวิวสระน้ำกับสนามกอล์ฟจากที่ชั้น2เลยแต่ยังอยู่ภายในบ้านคือจริงๆมุมกินกาแฟนี้ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านอื่นๆทั่วไปก็อาจจะเป็นเหมือน Family Area เล็กๆนี้ใช่ไหมครับแต่นี้ก็คือเราก็ทำให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเจ้าของมากยิ่งขึ้นดีใช่ครับในส่วนของมุมที่ผมขอเรียกว่าเป็นมุมที่ทำให้เราเหมือนได้ appreciate กับ feeling ของความเป็นศิลปะนิดนึงจริงๆแอบเห็นแล้วว่าเดี๋ยวชั้น3ก็มีเหมือนกันแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าบ้านหลังนี้พื้นที่ที่มันเป็นเหมือน transition เฉยๆดูเหมือนจริงๆเราจะไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้มันกลายเป็นมีเสน่ห์ขึ้นมาครับในส่วนหนึ่งเนี่ยพื้นที่ที่เป็น transition space เนี่ยบางที่อาจจะไม่ใช่เป็น corridor แกจะสังเกตว่าเขาใช้คำว่า gallery ครับเพราะว่าพวกนั้นก็คือจะเป็นการแฮงภาพหรือว่าจะเป็นพื้นที่ที่เขาแสดงงานศิลปะที่เจ้าของบ้านเก็บสะสมไว้ผมไม่แน่ใจว่ารากของคำว่าแกลเลอรี่จริงๆมันอาจจะมาจากตรงนี้เลยด้วยซ้ำก่อนที่จะเป็นแกลเลอรี่แสดงงานศิลปะจริงๆคือในบ้านมีพื้นที่ที่แฮงอะไรต่างๆอันนี้มันเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนั้นเป็นแกลเลอรี่แบบที่อาจจะเหมือนกับที่เราไปแล้วเห็นงาน installation art กึ่งภายนอกอาคารต่างๆมากกว่าครับ
โอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะไปดู Master Bedroom ก่อนนะครับต้องบอกว่าบนชั้น2จะมี2ห้องนอนก็คือ Master Bedroom กับห้องนอนแขกแต่เดี๋ยวเราไปดูที่ Master Bedroom กันก่อนครับจากโครงการครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน Master Bedroom นะครับอย่างแรกที่อยากถามแน็กก่อนเลยคือเรื่องของการเลือกตำแหน่งจริงๆมันแน่นอนมันต้องคิดเรื่องมุมมองครับที่สำคัญเลยก็คือการเลือกวิวที่เราเลือกให้ Master Bedroom เนี่ยคือต้นไม้เมน2ต้นนั้นที่เป็นระดับที่ชั้น2นะครับก็คือจะมองเห็นเป็นที่โดนตัวพุ่มไม้มันบังอยู่ที่ชั้น2ไปหน่อยนึงครับก็จะสกรีนความ privacy จากด้านสนามกอล์ฟเข้ามานอกเหนือจากตัวที่จะเป็นแค่เรื่องวิวเนี่ยเราก็ทำมูนเด็กนะครับให้มันต่อเนื่องจากตัวห้องนอนเนี่ยลงไปเดินลงไปสามารถใช้พื้นที่กึ่งภายนอกได้เลยนะครับอาจจะนั่งดื่มเวลากลางคืนเปิดไฟสลัวๆแล้วก็ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเพลิดเพลินได้เวลาเจ้าของบ้านเขาจะไปตรงมูนเด็กก็คือเขาจะออกจากระเบียงห้องนอนตรงนี้ได้เลยใช่ไหมใช่ครับแล้วก็เดินเชื่อมต่อไปแต่ว่าทีนี้เห็นนักมีการคิดเหมือนกันเพราะว่าส่วนมูนเด็กอ่ะมันก็กึ่งเป็นพับลิกที่บางทีอาจจะมีแขกมาได้ด้วยนะมีการป้องกันเรื่องของความปลอดภัย security ยังไงบ้างเราก็จะมีตัวที่เป็นประตูที่เป็นระแนงเหล็กแล้วเป็นดิจิตอลดอร์ล็อกแบบ outdoor อยู่ภายนอกอีกทีนึงคือจากตรงนี้เนี่ยลงไปมูนเด็กได้เลยแต่ถ้าเกิดมูนเด็กจะขึ้นมาเนี่ยผ่านบันไดวนตัวที่เป็นประติมากรรมขึ้นมาแล้วก็ต้องมี security lock นิดนึงก่อนที่จะออกมาที่มูนเด็กเดี๋ยวจากตรงนี้ให้แน็กพาไปดูส่วน walk in แล้วก็ห้องน้ำนะครับได้เลยครับเป็นมองเป็นคอนเซ็ปต์ลึกๆเลยนะครับอันนี้โต๊ะเครื่องแป้งครับอันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำตอนนี้เข้ามาอยู่ใน Master Bathroom นะครับจุดที่เราอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์ก็จะเป็นห้องฟิล์มครับอยากให้เล่านิดนึงครับเพราะว่าจริงๆห้องน้ำถือว่ามีหลากหลายฟังก์ชันเลยครับก็แน่นอนว่าคือว่าพอเข้ามาในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นแบ่งเป็น2ปีกนะครับเป็นที่เซนเตอร์ตัวอ่างล้างหน้านะครับ2ฝั่งตรงกลางตรงที่เราอยู่เนี่ยมันเคยเป็นอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็ทางลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นห้องสตรีมเนื่องจากว่าด้วยอายุที่มากขึ้นการใช้งานการเอนเตอร์เทนตัวเองแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยตัวสตรีมอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับแต่ตั้งแต่ตอนที่เป็นอ่างอาบน้ำแล้วเนี่ยจุดที่เราวางวิวตั้งใจเอาไว้ก็คือว่าเราตั้งใจให้เป็นอ่างอาบน้ำแล้วมองไปเห็นเป็นสนามกอล์ฟกับต้นไม้ภายนอกนะครับซึ่งตัวนี้เราก็จะกั้นด้วยตัวโรลเลอร์บลายภายนอกซึ่งสามารถกดรีโมทแล้วก็เปิดขึ้นได้นะครับก็เพื่อการเรื่องของความโป๊หรือที่ต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับที่เราอยู่จริงๆแล้วระดับสนามกอล์ฟหรือมอมานี่ก็ไม่ได้เห็นครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่น่าสนใจเพราะว่าปกติถ้าเราเอาม่านหรืออะไรไว้ภายในก็เสี่ยงเรื่องการเปียกอย่างนี้ด้วยแต่ยิ่งอันนี้เป็นห้องฟิล์มคือมันอยู่ข้างในไม่ได้ครับก็ต้องเลือกส่วนที่เป็นผ้า outdoor ไปเลยนะครับส่วนอีก2ด้านก็จะเป็นห้องชาวเวอร์นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำนะครับซึ่งทั้ง2ด้านนี้จะมีแสงธรรมชาติลงมาจากวอลด้านบนการใช้แสงธรรมชาติในห้องน้ำเวลาอาบน้ำผมว่ามันดูรีแลกซ์กว่าโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้จะไปดูอีก1ห้องนอนบนชั้น2นะครับก็จะเป็นห้องนอนแขกครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องนอนแขกนะครับบนชั้น2ก็จะอยู่คนละปีกกันเลยกับมาสเตอร์ครับแล้วก็เมื่อกี้เราเดินผ่านมุมกินกาแฟของเจ้าของบ้านมาแล้วนะครับห้องนี้เห็นว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนถูกวางไว้เป็นห้องทำงานหรือเปล่าใช่ครับก็คือเหมือนกับชั้น2นี่เป็นส่วนของ private ของมาสเตอร์ก็คือเป็นห้องนี้เป็นโซนทำงานนะครับก็จะมีตู้ด้านหลังนี่เป็นตู้เก็บเอกสารแล้วก็เป็นห้องน้ำก็อย่างที่เรียนว่าระหว่างการก่อสร้างนี่คือเพื่อเพื่อนๆมาพิสิทธิ์จากต่างประเทศเนี่ยก็มีการเพิ่มฟังก์ชันปรับฟังก์ชันซึ่งก็จะเห็นว่าตัวนี้จริงๆแล้วเดิมทีมันเชื่อมต่อจากบริเวณที่เป็นดับเบิลวอลลุ่มทานอาหารจากด้านล่างแล้วก็เห็นวิวนะครับเพราะว่าของเดิมเป็นห้องทำงานเนาะมันก็เลยเชื่อมต่อกันได้แล้วพอเรามาปรับเนี่ยตอนแรกจะเป็นทึบไปเลยเพื่อ private ของ privacy ของแขกแต่ว่าก็มีการหารือกับลูกค้าก็ยังชอบวิวอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนที่มาน่าจะชอบวิวที่มองเห็นก็เลยใช้เป็นตัวมูลลี่ไฟฟ้าแทนก็มันก็จะปรับได้ให้มัน
เห็นเป็นวิวที่กว้างขึ้นในขณะเดียวกันก็เวลาเปิดปิดก็ง่ายสำหรับการเวลาที่ต้องการ privacy ต่างๆจริงๆนี้ก็คือปรับได้หลายระดับเลยแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำเองเห็นว่ามีการดีไซน์เป็นเหมือนพ็อกเก็ตเป็นขอดเล็กๆนะฮะครับก็คือเราจะมีการใส่พ็อกเก็ตการ์เด้นสวนหินเล็กๆเอาไว้นะครับอยู่ระหว่างสเปซซึ่งเป็นพื้นที่ถ้าห้องนี้คือจะเป็นระหว่างพื้นที่ห้องตัวคลอสเซตตัวแต่งตัวกับตัวห้องน้ำครับออกจากห้องนอนแขกนะครับก่อนจะขึ้นชั้น3ชวนแน็กมาดูมุมนี้นึงตรงนี้ก็คือเป็นมุมกินกาแฟครับเมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันทีแรกเรามองมามันก็อย่างนึงนะแต่พอตอนนี้เรามองจากตัวประติมากรรมนี้มองกลับไปมันก็เป็นอีกมุมนึงแล้วเราว่าเฟรมมันสวยดีครับตอนนี้เรามองกลับไปเป็นสวนหินของเรามันก็ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันแล้วมุมมองพวกนี้มันทำให้เจ้าของบ้านไม่เบื่ออาจจะดีเทลนิดนึงแต่ว่าผมว่ามันสร้างประสบการณ์สร้างความรีแลกซ์ได้มากขึ้นครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น3ครับเชิญครับตอนนี้ขึ้นมาบนชั้น3นะครับซึ่งโถงกลางของชั้น3นี่ก็จะมีมุมที่เป็นแบบแกลเลอรี่อย่างอันนี้ตอนดีไซน์เนี่ยคิดไว้ยังไงครับทำไมมันถึงเหมือนมันเสียบเข้าไปนะมันก็ให้ลิงก์กันระหว่างตัวหลังคาที่เรามีการโรยหินแม่น้ำภายนอกเนี่ยดึงเข้ามาในพื้นที่ภายในแล้วก็มีตัวลานกรวดต่อเข้ามาแต่จริงๆแล้วเราเปลี่ยนหินตัวนี้จากหินแม่น้ำเนี่ยมาเป็นหินภูเขาไฟแล้วก็เหมือนเดิมว่าเราเอาตัวผนัง MCM มาแล้วก็รับด้วยตัวก้อนหินส่วนผนังฝั่งนี้ก็เป็นอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของความเป็นแกลเลอรี่ครับก็คืออาจจะถ้าเกิดบ้านทั่วไปอาจจะแฮงตัวที่เป็นรูปภาพอาร์ตเวิร์กต่างๆที่นี่ก็จะเป็นแท่นที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับวางงานประติมากรรมแล้วก็บ้านหลังนี้ก็จะมีลิฟต์ด้วยอาจจะยังไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นะแต่ก็เผื่อไว้ในระยะยาวเลยใช่ครับก็ลิฟต์ตัวนี้มันก็จะเป็นลิฟต์ที่เข้าออกได้2ด้านถ้าเมื่อกี้แก๊ปสังเกตชั้น2จะออกได้อีกฝั่งหนึ่งมันก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องความทื่อของพื้นที่เวลาออกแบบบ้านบางทีลิฟต์ออกทางเดียวเนี่ยตัวที่เป็นพื้นที่แกลเลอรี่หรือว่าพื้นที่ทางเดินชั้น2 3มันจะซ้ำกันนะครับเราจะบิด circulation ให้มันไม่เหมือนกันเราก็เลยเลือกลิฟท์ที่ออก2ทางนะครับเพื่อที่จะให้ประสบการณ์ของชั้น2ก็แบบหนึ่งของที่ขึ้นมาชั้น3ก็จะเป็นโถงอีกแบบนึงครับนี่จริงๆถือว่าเป็นเรื่องดีนะคือจะมองเป็นเรื่องประสบการณ์หรือว่าเวลาเราเข้ามาอยู่จริงๆก็อาจจะมีลูกของความแบบไม่เบื่ออะไรอย่างนี้ใช่ครับเราไม่อยากให้มันดูเป็นคือตัวสถาปัตย์ของมันเนี่ยมันดูนิ่งแต่ประสบการณ์ของมันมันหรือมุมมองเราพยายามให้มันมีการที่เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆหลายแบบครับดีเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าแน็กน่าจะตั้งใจเลยก็คือผนังฝั่งเนี้ยมันเป็นวัสดุเดียวกันหมดเลยรวมไปถึงประตูด้วยครับให้มันดูเป็นผนังแต่แน่นอนมันก็ต้องมาพร้อมกับการซ่อนวงกบประตูนี้มันก็จะมีลักษณะที่ว่ามีตัวฟิตติ้งอันนึงซึ่งเวลาเราปิดประตูเนี่ยมันจะดันตัวโฟมนี่ลงไปที่ยางเนี่ยลงไปที่พื้นเพื่อซีลเรื่องของเสียงเรื่องของอากาศให้พื้นที่มัน private มากขึ้นจากภายในห้องอันนี้น่าสนใจอันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะเคยเห็นแต่ปกติเวลาที่เราต้องไปซื้อไบางตัวที่ต้องเสียบสอดเสียบอันนี้คือจะเป็นฟิตติ้งที่สำเร็จรูปเลยครับเราจะใช้กับปกติเราใช้กับงานโรงแรมงานรีสอร์ทโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนลูกกันครับครับเชิญเลยครับนี่ก็มาดูห้องนอนแรกบนชั้น3นะครับก็ยังเป็นอีก1ห้องที่ก็เห็นวิวสวยๆของต้นจามจุรีนี้นะครับแล้วก็เห็นวิวสนามกอล์ฟกว้างๆเลยชั้น3เนี่ยมันอาจจะเห็นวิวที่กว้างขึ้นวิวต้นไม้ก็จะเป็นลักษณะของการเป็นยอดไม้ต่างๆครับแล้วก็จะมีตัวระเบียงเนี่ยที่เถิบร่นเข้ามานะครับแต่ความ privacy ของมันเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเพราะว่าอาจจะโดนคนที่จากสนามกอล์ฟเนี่ยมองขึ้นมาเห็นได้ครับ2ห้องนอนนี้เราเลยเซตตัว private terrace ไว้ด้านข้างแทนนะครับก็จะเป็นอีก1ระเบียงซึ่งไม่ได้มองมาได้เห็นจากตรงสนามกอล์ฟแล้วก็ใช้วิธีการวางมุมมองเนี่ยให้มันลึกเข้ามาแล้วก็สร้างมุมมองที่เป็น private มากขึ้นนะครับส่วนของห้องนอนนี้เป็นห้องนอนลูกชายนะครับก็คือว่าตอนที่ผมเริ่มทำงานเนี่ยเขาก็เพิ่งแต่งงานเราก็เลยมีการเตรียมพื้นที่ข้างเตียงไว้เยอะสำหรับการที่จะมีเบบีในอนาคตครับแล้วก็เลือกโซฟาที่สามารถขยายไปเป็นเดทได้นะครับเผื่ออนาคตเอาไว้เลยครับก็
ที่เหลือก็จะเป็นลักษณะของห้องที่ค่อนข้างจะโอเวอร์ไซส์ทางด้านความกว้างนิดนึงความกว้างความลึกนิดนึงเพื่อให้สเปซมันผ่อนคลายกว่าการอยู่ในตัวเมืองกรุงเทพครับมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือระเบียงทางฝั่งเนี่ยครับแน็กมีการเจาะเป็นวอยด้านบนให้แสงส่องลงมาแล้วก็นี้วางเป็นต้นมะกอกใช่ไหมครับถ้าเกิดเราจะไปเจาะเป็นสกายไลท์เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็อาจจะดูทื่อเกินไปเพราะอาคารเป็นบล็อกทั้งหมดครับเราก็เลยเจาะตัวสกายไลท์เนี่ยให้มันเป็นทรงกลมเพื่อให้มันมารับกับตัวฐานของตัวกระถางของต้นมะกอกครับแล้วก็ใช้เครนยกให้ต้นมะกอกลงมาผ่านช่องนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยแก๊ปจะเห็นว่าช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนไปช่วงบ่ายเนี่ยแดดที่มันลงมาเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเงาจากตัววอยที่เป็นสกายไลท์วงกลมเนี่ยมันพาดลงมาบนผนังเนี่ยเป็นวงรีค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นวิวของคนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามที่นั่งอยู่บนเทอร์เลสแล้วก็นอกจากห้องนอนห้องนี้อีกหนึ่งห้องนอนก็คือจะอยู่ติดกันเลยนะครับอย่างตัวนี้เรามองไปคือเห็นเป็นระเบียงของอีกห้องนึงเหมือนกันแต่ว่ามีกระจกกั้นอยู่คือเดินเชื่อมถึงกันไม่ได้ครับอันนี้ก็คือเพื่อ privacy อีกห้องนอนหนึ่งก็จะเป็นวิวลักษณะเดียวกันครับอันนี้จะเป็นห้องนอนลูกสาวอาจจะไม่ได้เผื่อพื้นที่ตรงนี้เอาไว้มากครับแต่ว่าก็ให้ความรู้สึกสบายแล้วก็รีแลกซ์มากขึ้นครับมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของห้องน้ำครับอย่างที่เราคุยกันแล้วว่าแน็กก็จะมีการทำเป็น Pocket Garden ไว้ใช่ครับแล้วก็มีจุดที่เราซ่อนเรื่องของช่องทางเซอร์วิสครับบ้านขนาดใหญ่เนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องการอาบน้ำที่เป็นเลนชาวเวอร์หรือว่าเป็นลักษณะที่เป็นสปาพาเนลเนี่ยแล้วน้ำมันแรงไม่พอนะครับวิธีการก็คือว่าเราก็ต้องกระจายจุดที่เป็นงานเซอร์วิสเนี่ยไปในจุดต่างๆของบ้านแล้วก็ใช้ปั๊มที่มีเสียงเงียบเราก็ต้องหาวิธีการเก็บห้องงานระบบพวกนี้ทำยังไงให้มันไม่เห็นจากรูปด้านภายนอกอาคารด้วยคือบ้านมันควรจะสวยทุกมุมมองจากภายนอกก็คือเห็นมองมาแล้วเนี่ยไม่เห็นตัวงานระบบที่ซ่อนอยู่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องไม่รู้สึกจากภายในว่าผู้ใช้งานเนี่ยไม่รู้สึกว่าตรงนั้นเป็นห้องเก็บปั๊มน้ำนะตรงนั้นเป็นที่เก็บแอร์นะอะไรอย่างเงี้ยครับพวกวิธีการพวกนี้เราก็จะมีการบริหารจัดการพื้นที่ซึ่งซ่อนอยู่ในหลังผนังผนังหินเทียมไม่ใช่เป็น MCM หรือว่าผนังวิเนียร์หินเทียมก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่ามีลักษณะที่เบามันจะทำประตูซ่อนได้เหมือนที่ผมทำประตูซ่อนห้องเก็บถุงกอล์ฟกับห้องเก็บรองเท้าที่ชั้น1ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถขึ้นไปเซอร์วิสอย่างพวกโซลาร์เซลล์ได้ด้วยใช่ครับก็จะเป็นส่วนที่เป็นตัวที่เป็นบันไดลิงขึ้นไปเซอร์วิสโซลาร์เซลล์ด้วยแล้วก็มีแท้งน้ำมีปั๊มเงียบนะครับอันนี้เราก็มาปิดคลิปกันที่มูนเด็กนะครับซึ่งก็เป็นช่วงแบบว่าเย็นๆแล้วฮะนอกจากเห็นพระอาทิตย์ตกฝั่งนั้นเราแอบเห็นพระจันทร์ด้วยนะฮะสมชื่อมูนเด็กแล้วก็อย่างหนึ่งด้วยความที่บ้านหลังนี้เจ้าของเองจริงๆมีมองแปลงที่ดินอีกแปลงหนึ่งแต่สุดท้ายนักเองที่เป็นคนแนะนำว่าแบบแปลงนี้ที่น่าสนใจกว่าสุดท้ายแล้วพอมีการได้คุยกับเจ้าของไหมครับว่าคุยกันเยอะมากเขาแฮปปี้ไหมที่สุดท้ายมาล็อกนี้แล้วก็ถ้าเกิดพอจะมีเป็นแบบทิปแนะนำหน่อยได้ไหมเวลาคนจะแบบอาจจะไม่ต้องเป็นการมองหาที่ดินในสนามกอล์ฟก็ได้นะแต่ว่ามุมมองหรือแบบต้องมีสายตาแบบไหนนะที่แบบบริบทยังไงหรือสิ่งแวดล้อมยังไงที่เราสามารถจะนำมาใช้ในการเลือกหาที่ดินอะไรอย่างนี้ได้ผมว่าสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญแน่นอนทิศมุมมองพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแบบไหนลูกค้าเราชอบตื่นเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้นไปจ็อกกิ้งหรือว่าลูกค้าเราชอบปาร์ตี้ดูพระอาทิตย์ตกเราต้องเข้าใจทั้งบริบทของฝั่งที่ดินแล้วก็ฝั่งตัวลูกค้าที่นี้อาจจะเล็กลงมาอีกหน่อยนึงแต่ความน่ารักของต้นไม้2ต้นที่เป็นจุดเริ่มต้นของดีไซน์สโลปแล้วก็แน่นอนนะต้องขอบคุณทางเซลล์ของโครงการด้วยว่าที่เขาบอกว่า2รูมนี้คือซิกเนเจอร์โฮลเพราะฉะนั้นเนี่ยคือลูกค้าก็สามารถที่จะเอนเตอร์เทนเขาสนุกเขาชอบกอล์ฟครับบ้านนี้จริงๆแล้วคือเป็นบ้านที่ถึงเราไม่เล่นกอล์ฟแต่เราก็ออกแบบมาเพื่อเป็นสำหรับกอล์ฟเลฟเวอร์ใช้งานสำหรับคนที่ตีกอล์ฟและชอบดูกอล์ฟครับแต่ว่าในท้ายสุดก็ต้องบอกว่าในทุกแปลงที่ดินผมว่ามันมีข้อดีข้อเซอียหมดนะอย่างนี้อยู่ใกล้ต้นไม้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องต้องมีใบไม้เยอะไหมใบไม้ร่วงลงมาลงสระน้ำคุณจะเซอร์วิสมันยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแก้ปัญหาแล้วก็มีตะแกรงที่เป็นกรวดดักใบไม้ก่อนนู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆครับมันมีข้อดีข้อเสียที่เราต้องเทรดนะแต่เรารับอันไหนได้มากน้อยครับใช่ครับแล้วก็หลักที่สำคัญเลยก็คือว่าถ้ามีช้อยส์จริงๆให้เปลี่ยนนะครับคุณก็ต้องคิดดีๆว่าเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ต่อ
ลูกค้าที่อยู่อาศัยหรือคุณต้องการแค่สนองนี้ดีไซน์ของคุณเพราะว่ามันออปชันมันกว้างมากก็จริงครับเพราะฉะนั้นแต่ในเรื่องนี้คือเรามีการคุยกันแล้วว่าเราคิดว่าดีกว่าในเรื่องของตัวฟังก์ชันของการที่ใช้งานออกไปตีกอล์ฟนู่นนี่นั่นมันเป็นฟังก์ชันถึงเป็นที่ดินแปลงอื่นแล้วก็ทำอย่างนี้ได้แต่ในเรื่องของวิวในเรื่องของการใช้เบเนฟิตจากต้นไม้ใหญ่2ต้นในเรื่องของมุมมองของการแบบว่าได้ดูกอล์ฟลิงไซส์อะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับในเรื่องของการที่เพื่อนๆมาแล้วเขาได้เอนเตอร์เทนโซเชียลของเขาด้วยกันผมว่าพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราเทรดออฟมาแล้วเราคอมแพคอาคารขึ้นเนี่ยผมว่ามันคุ้มแล้วปัจจุบันที่คุยกันกับลูกค้าเขาก็ว่าเราก็ตัดสินใจได้ถูกต้องครับ